รักพลอยมากแล้วก็จะทำให้ทุกวันมันเป็นวันที่ดีสำหรับในทุกๆเรื่องในชีวิตคู่ในชีวิตครอบครัวที่วันนี้เราก็เริ่มนับหนึ่งกันใหม่อีกหนึ่งครั้งแล้วก็จะเป็นสามีที่ดีของเธอในทุกๆวันนะครับมีอะไรก็คิดถึงเธอเสมอเนาะแล้วก็อยากให้เธอมีความสุขอะไรที่เราทำไม่ดีเราขอโทษอะไรที่เราทำดีกับเธอให้รู้ว่าเราอยากให้เธอยิ้มและมีความสุขจริงๆรักพลอยมากครับเป็นคนที่เสมอต้นเสมอไปตลอดแล้วก็ดูแลพลอยได้เป็นอย่างดีมากๆนะคะก็ถ้าเกิดวันนี้มีอะไรจะบอกก็คงขอบคุณก่อนนะคะแล้วก็พลอยคงไม่ได้บอกว่าพลอยจะรักกันมากแค่ไหนรักเท่าฟ้าหรือรักเท่าอะไรแต่พลอยแค่จะทำให้กันเป็นผู้ชายที่มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็สัญญาว่าเราก็จะมีครอบครัวที่อบอุ่นไปด้วยกันขอบคุณมากค่ะภาพในวันนี้ทั้งหมดมันคือความทรงจำณขณะหนึ่งในช่วงชีวิตของกันกันดาถาวรที่มันมีค่ามากในการเริ่มต้นชีวิตครอบครัวของผมที่กำลังจะเริ่มนับศูนย์ใหม่และจะนับหนึ่งใหม่ต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกคนมากครับ